ผมชอบแบบความลูกหมาแบบมันมีความแบบอะไรที่เป็นคนคูลคนเท่อะมันก็จะเข้ามาเติมเต็มจิ๊กซอว์ไงเดี๋ยวทุกคนเลยน้องเดี๋ยวทุกคนเลยน้องมึงทำงานไหนก็ได้พูดแล้วนะทำงานไหนก็ได้แต่ว่าต้องมีนี่นะสวัสดีครับพวกเรามีทูนะครับผมแม่เป็นไงไม่ได้ทำนานenergyดอกไปแล้วเข้าไปนะเข้าไปนะสวัสดีครับพวกเรามีทูนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดคุยกับทุกคนนะครับให้ทุกคนหายคิดถึงนะครับจากที่พวกเราห่างหายกันไปนานนะครับคุณพูดอะไรกันคุณพูดอะไรกันล่าสุดเลยก็ต้องเป็นกล้องไม่มีปะเป็นกล้องถ่ายซีรีส์เกาหลีแล้วก็เนี่ยมันเจอกล้องนี่เมื่อกี้คือตัดใส่ฟิลเตอร์สีชมพูแล้วหอมที่ไหนหอมปะแจกไว้ก่อนเลยหนึ่งที่คือแบบว่าคนแบบเหมือนเป็นแฟนกันทุกคนแล้วบอกว่าน้ำหอมกลิ่นอะไรอ่ะแล้วแฟนก็ดมแล้วก็จุ๊บแล้วก็มีเพลงขึ้นมากินนี่เนอะอย่างที่พวกเราห่างหายกันมานานนะครับก็จะมาพูดคุยกับทุกคนนะครับให้ทุกคนได้หายคิดถึงพวกเรานะครับก็เมื่อวานนะครับที่เราได้ถามกันนะครับว่าจะมี Q&A ใช่ไหมครับเราก็ได้คำถามมาเยอะแยะมากมายนะครับเดี๋ยวเรามาแรนดอมกันนะครับว่าจะมีคำถามอะไรบ้างนะฮะโอ้โหได้ครับให้ถามคำถามกันเองก่อนหรือคอยป่ะตอนไหนๆก็มาอยู่ที่หน้ากล้องแล้วครับผมอยากจะถามตรงนี้ให้มีสักขีพยานนะครับไหนๆเราก็เนี่ยอันนี้เป็นรายการนี่แล้วกันสวนกระแสคุณทอมมี่ครับได้ข่าวมาว่าช่วงนี้เนี่ยคุณค่อนข้างที่จะห่างหายไปจาก Twitter หรือจาก IG อะไรอย่างนี้นะฮะคุณคิดถึงกันบ้างไหมครับโอ้ยผมคิดถึงคุณตลอดผมโทรหาพี่อ๊อฟอันนี้เราจะทำงานกันได้อย่างพี่เล่าให้ฟังก่อนเลยจิมมี่เป็นคนที่แบบไม่ชอบทำ MV เลยครับแล้วจิมมี่ก็พูดว่ามาดิตอนนี้ช่วงนี้มาดิ10 MV เอาเพลงมาหมดเลยเดี๋ยวร้องให้ดูคือถ้าสมมติคุณกลับมาทำงานได้เนี่ยคุณจะอยากทำงานอะไรที่สุดอย่างแรกตอนนี้คุณสามารถเลือกได้ถ้ามันแบบมีอะไรขึ้นมาตั้งแต่ช่วงแรกๆมาคือผมค่อนข้างจะมีคอนดิชันว่าผมผมอยากทำงานนี้อยากทำงานนี้ไม่อยากทำงานนี้แต่ตอนนี้ผมบอกเลยนะผมทำงานไหนก็ได้ผมทำงานไหนก็ได้พูดแล้วนะทำงานไหนก็ได้แต่ว่าต้องมีนี่นะถ้าไม่มีคุณอะไปแล้วจืดนี่ดูดิสภาพนี้ไปนั่งแล้วก็แบบสวัสดีครับผมจิมมี่ครับดูดิคาแรคเตอร์เขาเปลี่ยนเลยนะผมก็ที่เปลี่ยนจากอันนี้ส่วนหนึ่งมาจากที่ว่าไปเกาหลีเลยนะไม่แต่ไปที่นู่นอะเราได้ไปเจอคือผมอะจากที่ผมเป็นคนที่แบบสมองรู้สึกว่าตัวเองสมองแล่นตลอดเวลากลายเป็นว่าผมอะใช้ energy สมองตรงนั้นไปกับการจำบทของเกาหลีหมดแล้วแต่ผมชมคุณเลยนะแบบมันยากมากจริงตอนที่แบบตอนถ่ายอยู่ที่นู่นอะผมเห็นได้หรอกของจิมมี่แล้วคือแบบผมเบื่ออะคือมันเป็นแบบหรือส่วนตัวผมเป็นคนแบบความจำไม่ค่อยดีด้วยไม่รู้พี่จะมีปัญหาเรื่องบทผมจะมีปัญหาเรื่องความจำเวลาจำภาษาไทยอะยังไม่ได้ยากขนาดนั้นยังพอแบบเป็นสิ่งที่เราเรียนรู้ได้แล้วเรายังอยู่ในหัวเราเนี่ยแต่อะไรที่มันแบบใหม่เลยสดใหม่มันเหมือนพูดแบบชงเช็งเดี๋ยวนั้นเลยแล้วคือให้จำแบบเป็นยาวๆอ่ะคือผมจะไม่สามารถแบบเอาหัวไปแบบยึดได้ว่าเฮ้ยมันจะเป็นคำไหนอะไรมันเรียงแล้วของจิมมี่คือยาวมากๆแล้วแบบพูดถึงคือมีอยู่อันนึงที่ว่าตอนนั้นคือพระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วเราจะต้องถ่ายก่อนที่พระอาทิตย์ตกนะลืมดูว่าเฮ้ยวันนี้มันมีภาษาเกาหลีที่เราต้องพูดแล้วเป็นประโยคยาว1 ประโยคเราต้องจำให้ได้เดี๋ยวนั้นก่อนที่พระอาทิตย์จะตกคือแบบผมบอกกองเกาหลีเลยนะแบบบอกผ่านที่ดูแลคนไทยไม่เอาแล้วอันนี้เดี๋ยวพักก่อนนะผมขออ่านบทก่อนขอเวลาประมาณแบบว่า20 นาทีอะไรเงี้ยเขาก็แบบไม่ได้คือเนี่ยเดี๋ยวพระอาทิตย์จะตกแล้วไปเลยจิมมี่พูดไปเลยเดี๋ยวถ่ายจากตรงนี้ก่อนจากแบบว่ากว้างๆแล้วค่อยเข้าแคบใช่ไหมแล้วก็เขาก็ให้เราพูดไปเรื่อยๆเลยจนเหมือนมันคนมันแบบเหมือนมาจนตอกคือถ้าเกิดว่าไม่พูดตอนนั้นนะงานมันก็ไม่ได้เราเหมือนแบบว่ายังไงก็ต้องทำให้ได้ก็เหมือนใช้สมองนะจนแบบ100%อ่ะจน120%นะพี่จนตอนนี้มันกลายเป็นเบอร์แล้วตอนนี้เหลือ20แล้วนะผมเชื่อว่าเด็กคนนี้ใครก็เอาเขาไม่ลงเข้าคำถามเลยดีกว่าครับ Q&A มีอะไรบ้างฮะได้ผมคิดมาแล้วคุณน้องมี่คุณตอบผมคิดมาแล้วแต่ผมยังคิดกับผมเนี่ยอย่างแรกเลยคือต้องพูดก่อนว่างานนี้มันเป็นงานที่แบบตื่นเต้นที่สุดแล้วจริงจังที่สุดอ่ะเท่าที่ในชีวิตเคยมีมาเลยคือมันไม่ได้ถ่ายประเทศมันถ่ายต่างประเทศอะแล้วก็แบบมันต้องไปเจอบุคคลแบบบุคลากรที่แบบว่าไม่คุ้นชินมันได้ความตื่นเต้นความแปลกใหม่สำคัญหลักๆเลยคือเราต้องพิสูจน์ตัวเองให้ได้ว่าเราคือแบบนักแสดงที่แบบว่ามีคุณภาพสิ่งแรกที่ได้เลยคือประสบการณ์อันแบบยิ่งใหญ่เลยมันเกินความคาดหมายแล้วก็เป็นสิ่งที่คิดว่าเป็นนักแสดงไปเจอที่นู่นมันน่าจะแบบถ่ายใกล้ๆกันคล้ายๆกันคือวิธีการถ่ายเขาไม่เหมือนกันเลยครับแล้วก็มีหลายๆอย่างที่ไม่เหมือนกัน
มันทำให้เราแบบเหมือนกับสุดท้ายแล้วผมจะเป็นคนที่กังวลใช่ไหมว่าแบบถ้ามันอะไรที่มันไม่ชัดเจนหรือว่าไม่อยู่ในความคิดผมอะผมจะเป็นคนประมาทแล้วเป็นคนที่แบบว่าพี่ทอมมี่จะเป็นคนที่แบบต้องเคลียร์100%ใช่ต้องเคลียร์แล้วถ้าสรุปเลยก็คือแบบได้ความเป็นความแบบ professional มากขึ้นคือความต้องไปต่อไม่มากังวลหรือมาอะไรแล้วก็อีกอย่างได้ประสบการณ์ที่แบบดีมากๆเกี่ยวกับการไปพบเจอเพื่อนนักแสดงต่างชาติการทำงานต่างชาติแล้วก็แบบวัฒนธรรมใหม่ๆได้เรียนรู้แบบความเป็นเกาหลีแน่นอนคือได้กลับมาแล้วก็เนี่ยมันทำให้ mindset ผมมันรู้สึกว่ามันสัมผัสได้ว่ามันเปลี่ยนไปบ้างถ้าแต่ก่อนผมจะเป็นคนที่แบบเหมือนไม่ค่อยเคลียร์เลยแต่ปัจจุบันคือแบบไปก่อนพุ่งแล้วไม่สนใจแล้วมาให้กูทำมาดิเอาดิเอาไปก่อนแล้วโอ้สำหรับผมนี่ก็ประสบการณ์นะที่แบบเป็นอันใหญ่เลยที่แบบเป็นเหมือนวงกลมใหญ่ในหัวเลยก็คือว่าอ๋อโลกความจริงมันเป็นอย่างนี้นี่เองพอเราออกไปเจอของจริงอ่ะมันคือแบบของจริงนี่หมายถึงว่าไม่ใช่ว่าต้องเป็นเกาหลีถึงของจริงนะแต่หมายถึงว่าเปิดตัวเองออกไปเจอกับอะไรที่มันไม่ได้คุ้นเคยมันคือออกนอกเซฟโซนประมาณนั้นไม่ว่าคุณจะไปถ่ายซีรีส์ที่ไหนคือคุณอยู่ในไทยแต่ว่าคุณไปเจอกับกองอื่นไปเจอกับผู้กำกับไปเจอกับทุกคนที่คุณไม่ได้เป็นคนที่สนิทด้วยคุณต้องมาทำงานกับคนที่ใหม่หมดผมว่าเนี่ยมันคือถ้าเกิดว่าเราทำงานออกมาได้อันนี้คือของจริงแล้วขยายความก่อนคำว่าของจริงเนี่ยคือพวกผม2คนไม่ได้ขิงหรือไม่ได้อะไรนะมันคือของจริงที่แบบว่าเราหลุดออกจากกรอบของเราแล้วแบบไปเจอโลกความเป็นจริงแล้วแบบว่านั่นแหละก็คือว่าได้การทำงานกับคนที่เราไม่คุ้นเคยแล้วกันจะได้มาเยอะมากเพราะว่าเราเหมือนว่าเราต้องเปิดตัวเองแบบแทบจะ100%เลยแล้วก็2เลยคือความตั้งใจเหมือนต้องเพิ่มความตั้งใจให้ตัวเองแต่ว่าต้องเพิ่มเยอะมากอะเพราะว่าตอนแรกอะเราจะเป็นคนที่แบบเปื่อยไอ้ความเปื่อยนั่นแหละที่มันทำให้ผมเป็นคนที่แบบอะไรก็ได้ไปก่อนแต่ว่าพอไปอยู่ที่นั่นแล้วอะมันกลายเป็นว่าเราเปื่อยแบบอะไรก็ได้ไปก่อนไม่ได้แล้วมันกลายเป็นว่าเราอะไรก็ได้ไปก่อนแต่ว่าต้องตั้งใจด้วยมันรู้สึกได้ว่าแบบคนเกาหลีเขาทำงานกันหนักมากคือเขาละเอียดมากๆแทบจะไม่ปล่อยเลยเหมือนลงรายละเอียดทุกอย่างแบบวิเคราะห์แบบชัดเจนมากๆแบบเหมือนทำมาโหดพอสมควรเลยทุกคนที่เป็นนักแสดงของเกาหลีเขาจะมีการแข่งขันกันสูงมากๆแล้วคือมาตรฐานเขาทำไว้แบบดีมากๆแล้วมันเลยทำให้ทุกคนของเขาความสามารถเขาแบบล้นมากๆความสามารถเขาคืออยู่ในระดับที่แบบแทบจะคลิปอะแทบจะคลิปทุกคนกองที่เกาหลีไม่มีคนคอยมาบอกว่าเฮ้ยรอบเมื่อกี้คุณเล่นแบบนี้ไปเล่นแบบนั้นไปไม่มีคุณต้องจำเองแล้วเราก็เลยถามว่าเฮ้ยทำไมที่นี่ไม่มีคนคอนติเนียแล้วเราจะเล่นกันยังไงเขาบอกว่าอ๋อที่นี่มันเป็นเหมือนพื้นฐานของนักแสดงทุกคนอยู่แล้วใช่เขาเรียกว่าการดับเบิลแอคชั่นใช่เราจะรู้สึกว่าเนี่ยมันมีหลายๆอย่างที่แบบเราไม่คุ้นชินพอเราไม่มีปุ๊บแล้วแบบไปทำอย่างนี้เหรอเบื่อเลยอะไรเงี้ยสำหรับพวกเราการไปเกาหลีแล้วพวกเรา2คนได้อะไรบ้างกลับมานะครับตอนที่อยู่จุดที่ยากลำบากที่สุดตอนนั้นนะมันจะมีช่วงที่มันเครียดและกดดันมากๆผมสัมผัสได้ว่าคืออยู่ในเซตอะมันเหนื่อยกันมากแล้วก็ทำงานก็เครียดกันมากแล้วมันมีความรู้สึกเดียวอะคือผมพูดกับจิมมี่ว่าแบบมันมีช่วงหนึ่งที่ผมต้องเข้าซีนกับจิมมี่แล้วหันมามองตานะแล้วผมมองตาจิมมี่แล้วเรื่องแบบว่าผมบอกว่าพอมองเสร็จแล้วผมก็กลับมาแล้วก็พูดกับตัวเองว่ากูรู้สึกสบายใจที่สุดเลยว่ะตอนมองตามึงอะมันเหมือนแบบมันคือความสบายใจที่สุดอะตอนนั้นอะหลังจากนั้น2-3 วันเราก็ลองใหม่เรื่อยๆคือแบบพี่ทอมไหนเอาใหม่ดิอย่างเงี้ยแล้วเราก็ทำไมวะอาจจะเป็นแบบความเคยชินที่เราทำงานมาด้วยกันแล้วแบบไว้ใจกันมากๆแล้วผมถ้าเป็นคู่นะถ้าเรื่องคู่ผมว่าเราเข้าใจการทำงานเป็นคู่กันมากขึ้นอย่างที่บอกมันการไปทำงานเกาหลีมันคือหลักๆเรื่องหนักเลยมันคือเรื่องที่เราต้องไปต่างดินแดนการว่าถ้าเกิดว่าพอเราไปอยู่ด้วยกัน2คนโดยที่แบบว่า2คนนี้คือคนที่สนิทที่สุดอะเราจะเริ่มเห็นค่ากันมากขึ้นถ้าขาดคนใดคนหนึ่งไปอะมันจะเป็นยังไงโอ้มันทำให้แบบว่าเห็นมากขึ้นว่าที่ผ่านมาทุกอย่างมันแบบมีค่าขึ้นมาทันทีพอเราไปเจอที่แบบเราไม่คุ้นชินครับคือผมเป็นคนที่อินโทรเวิร์ตจ๋ามากๆเลยเป็นคนที่แบบชอบเก็บตัวอยู่ในห้องจะเป็นคนที่ไม่ชอบรับโทรศัพท์เลยคือพี่เราไม่จะเป็นคนเดียวที่ผมกดรับโทรศัพท์ถ้าเกิดว่าในจังหวะที่แบบผมเห็นผมจะไม่มีเซ็กซ์ตอทว่าเฮ้ยจะรับดีไหมวะหรือว่าไปคุยในไลน์กันดีแต่ส่วนใหญ่คือจะกดรับถ้าเปิดของผมตอนแบบแรกๆใช่ไหมแบบว่าตอนที่เข้ามาแบบเล่นซีรีส์วายเนี่ยมันเหมือนมันเป็นสิ่งใหม่มากๆพอแบบมาเจอจิมมี่เจออะไรเงี้ยมันทำให้เราเปิดใจมากขึ้นแล้วมันก็รู้สึกว่าแบบมันเคลียร์แล้วมันก็แบบพร้อมลุยไปด้วยกันมันทำให้ผมเปิดด้วยการที่เปิดใจกับเรื่องบางเรื่องเราอาจจะได้สิ่งใหม่ที่พวกคุณกับเรามากกว่าจะทำเสียงหลอก
จมแบบมาแรกๆช่วงแรกๆเลยคือก็แบบว่าเหมือนเพิ่งมาเจอกันช่วงแรกๆแล้วเห็นแบบน้องแม่งเล่นกันแล้วคือตอนนั้นอ่ะมันมีโมเมนต์อะไรที่อย่างมันทำไปแล้วผมก็แบบว่าจิ้นอะแบบรู้สึกแบบรู้สึกว่าจิ้นรู้สึกแบบว่าจิ้นจริงๆมันได้เห็นหลายๆคู่มากขึ้นก็จะแบบว่าอินพี่ซีกับน้องนิวเลยนะเพราะว่าน้องนิวก็แบบว่าคาแรคเตอร์น้องนิวก็จะเป็นคนแบบเรียบร้อยจริงๆอะไรเงี้ยส่วนพี่ซีก็พี่เกียรติคนหนึ่งงั้นให้เลือกคู่หนึ่งเอาคู่ไหนระหว่างเน็ตเจมผมเอาเน็ตเจมก่อนแล้วกันเพราะว่า First Edition ผมเจอแล้วแบบมันทำให้ผมรู้สึกมันจะกระตี้ใจเหรอคิมมี่เนอะถ้าถามผมนะต้องตัวนี้เลยแม็กนัทผมชอบด้วยความที่เขาเป็นตัวแสบทั้งคู่อ่ะไอตัวหนึ่งก็พี่แสบไอตัวหนึ่งก็เด็กแสบใช่ป่ะแล้วแบบว่ามันเป็นความแบบแยบหมัดกันไอ้นี่หลบไอ้นั่นต่อยไอ้นั่นหลบเข้ามาต่อยอ่ะต่อปากต่อคำไอ้ตัวพี่แม็กก็เจอแบบเข้ามาเฮ้ยตัวแสบอยู่แล้วตัวเอาไม่ลงอยู่แล้วชอบเวลาเขาต่อล้อต่อเถียงที่มันทัดสุดคือน่าจะซนเลยมันอยู่มานานมากไงสัมภาษณ์ของแต่ละสื่อผมจะบอกว่าซนไม่เหมือนผมแต่พอผมได้อยู่นานๆเนี่ยกับตัวเขาแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าจริงๆอ่ะซนมันคือผมในร่างที่มันแบบอ่อนโยนแล้วก็รู้สึกว่าแบบเข้าใจความรักจริงๆการที่แบบคนเราแม่งจะรักใครสักคนแบบแค่คนเดียวแล้วมันเชื่อใจมากๆแล้วมันแค่คนเดียวแล้วก็มั่นใจว่าเขาจะแบบตอบกลับมาอย่างนั้นด้วยความสัตย์จริงเหมือนกันความรู้สึกนี้แม่งแบบโคตรดีเลยสักคนนั้นหาเจอยังไปต่อผมเพิ่งเข้ามาเริ่มถ่ายซีรีส์เนี่ยเมื่อประมาณ2 ปีแล้วเองแล้วเป็นช่วงที่แบบผมกำลังเปื่อยๆด้วยแบบเราก็ไปเวิร์กช็อปแต่ว่าเป็นคนยังไงอะไรอย่างนี้คนยังไงยังไม่เคยวิเคราะห์บทที่แบบคิดได้แบบนิดนึงเลยนะคือผมว่าน่าจะเป็นตัวไปเล่นที่เกาหลีมานี่คือตัวพิชชี่ตัวพีชเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นคนที่อันนี้น่าจะยังไม่ได้ดูจนจบกันจนกว่าเทปจะออนใช่ไหมถ้าออนแล้วน่าจะเข้าใจผมน่าชอบความที่เป็นคนแบบภาษามนุษย์อ่ะมันน่าจะเรียกว่าแบบเป็นคนดีเกินหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่าไอ้นี่มันคือเสน่ห์ของความเป็นเหมือนผมกับพีชรวมกันมันกลายเป็นแบบมันเป็นอะไรที่แบบผมรู้สึกว่าตัวเองอ่ะเป็นคนที่พร้อมที่จะช่วยคนอื่นตลอดแล้วก็ไม่เคยคิดร้ายอะไรกับใครเลยแต่ว่าพอเราเป็นคนจริงๆอ่ะใช้ชีวิตอยู่บนโลกมนุษย์จริงๆการเป็นคนดีเกินไปบางทีก็ไม่ใช่เรื่องดีแต่ไอตัวพีชเนี่ยพอมันได้เข้ามาใช้ไอความที่เราอยากจะเป็นกับตัวละครที่มันอยู่แค่ในหนังถ้าเกิดว่ามันมาผสมกันแล้วมันกลายว่าอยู่ในหนังคือเราไม่ต้องห่วงอะไรเพราะมันเป็นแค่การแสดงเรารู้สึกว่าเราเล่นตัวอะไรแบบนี้ออกมาได้โดยที่เราไม่ได้ต้องมาคิดว่ามันจะเกิดผลกระทบอะไรกับเราอันนี้เป็นเสน่ห์ของการแสดงอย่างนึงคือการที่แบบเราสามารถเข้าไปเป็นใครก็ได้เรารู้สึกแฮปปี้ก็คือการแบบเป็นคนดีการพร้อมที่ช่วยเหลือคนอื่นอะไรประมาณนี้ครับโดนจีบครับผมก็ยังยืนยันอยู่ว่าโดนจีบผมเป็นคนที่จีบคนไม่เป็นจะเป็นคนที่แบบเหมือนกับไม่ค่อยมีคำพูดวิธีการพูดที่ดีด้วยมั้งแล้วก็เหมือนกันตอบบทสนทนาหรือว่าจะจีบใครเงี้ยก็จะแบบงงๆมีเจอพี่ผมพี่ป๊ามาดิป๊าคือพี่น้องมี่บอกว่าพี่น้องมี่จีบใครไม่เป็นเลยก็เลยอยากจะแบบว่าอยากจะให้พี่ป๊าเนี่ยมาสอนว่าจีบคนยังไงเฮ้ยไม่ต้องจีบแล้วกลับไปนะตัวเองก็คือทำเขาเรียกว่าแสดงความเป็นเราหมายถึงว่าแสดงความเป็นตัวเองแบบไม่ดีอย่ามากจนเกินไปแรกเลยจัดแรกเราก็ต้องเขาบอกว่าเวลาเราชอบใครสักคนหนึ่งครับเราจะรู้สึกว่าเขาไม่ว่าเขาทำอะไรเรารู้สึกว่าจะยิ้มตามในสิ่งที่เขาทำทุกอย่างคุณเชื่อป่ะถ้าคุณเจอคนนั้นแล้วคุณรู้สึกแบบนั้นแล้วคุณไม่ประมาทสมมติแบบคุณชอบผู้หญิงเยอะมากผมเขินคุณจะแบบรู้สึกแบบประมาทว่าคนที่คุณชอบจริงๆหรือว่าคุณชอบไปทั่วเลยคุณรู้สึกว่าโอเคก็ทำเหมือนคุณประดาชัดๆเลยคอยดูเขาอยู่ห่างศึกษาเขาก่อนไงผู้คุคนแฟน2 คนนี้เขาเป็นแฟนกันครับทุกคนจีบชอบโดนจีบหรือว่าถูกจีบครับก็คือตอบว่าชอบถูกจีบครับผมก็ชอบถูกจีบกันเหตุผลแรกคือผมเป็นคนที่เหมือนที่เลยคือจีบทำไม่เป็นไม่มีคำพูดที่จะแบบว่าสะดวยตัวเก๋ในหัว2เลยคือเราเป็นคนที่ถ้าเราชอบใครเดี๋ยวเราชอบเองถ้ามาจีบเราแล้วถ้าเราโอเคกับคุณคือถ้าเกิดว่าเขาเริ่มมาด้วยที่100แล้วผมก็แบบผมก็ชอบเขาผมจะเป็นคนหนึ่งที่แบบผมถ้าจะเปิดให้100%เลย
รขี้งอนกว่ากันไหนลองตอบสิพี่ท็อปไม่รู้อ่ะผมจะเป็นคนแบบไม่ค่อยงอนเหมือนว่าความรู้สึกผมเองอะเหมือนในหัวผมอะผมจะรู้สึกว่าแบบผมจะไม่ค่อยแบบงอนไม่ค่อยอะไรจะเหมือนจะเข้าใจมีงอนเคยมีงอนแล้วเรารู้สึกว่างอนไปมันก็ไม่ได้ผมว่าผมเป็นคนขี้น้อยใจแต่จะเป็นเหมือนกันเป็นเหมือนขี้น้อยใจคือคนอื่นจะไม่เห็นจะไม่รู้จะไม่งอนจะเก็บแล้วถ้าเกิดว่าเวลามีคนหงอยพี่ทำไงเข้าไปแบบดึง energy เขาหน่อยจะไปดึงความหงอยดึงความหงอยขึ้นมาดึงความหงอยขึ้นมาอุ้ยผมชอบไอ้นี่นะผมชอบพี่โชคนะเพราะผมรู้สึกว่าตัวตนจริงๆของผมแล้วไม่ได้เป็นคนคูลไม่ได้เป็นคนเท่อะถ้าได้พาร์ทเนอร์ที่เป็นคนคูลคนเท่อะมันก็จะเข้ามาเติมเต็มจิ๊กซอว์เดี๋ยวทุกคนเลยน้องไอ้หน้าผมชอบแบบความลูกหมาแบบมันมีความอะไรเงี้ยมันมีความแบบคือแบบนั่งอยู่เฉยๆก็ชอบแบบมาพัวพันมาอะไรเงี้ยอันนี้มันเป็นความแบบน่ารักดีอันยองเซโยชอนึนเทกุเกซออนแพอูทอมมี่อิมิดะครับอันยองเซโยชอนึนแพกุแพอูจิมมี่มิดาชาบุทักษรีมิดากัมซามิดาไม่น่าผ่านมาจริงตอนนี้คือที่ไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ห้องไปไหนก็ได้บอกว่าไปหมดอย่าง2 อย่างตอนนี้ความคิดผมก็คือผมอยากไปดำน้ำกับไปปีนเขาทำไมถึงอยากดำน้ำมันอยากทำอยู่แล้วอะไรที่มันแอดเวนเจอร์หรือว่าเป็นเสริมสร้างสกิลใหม่ๆเนี่ยผมเป็นคนชอบเรียนรู้อะไรพวกนี้มากเลยแล้วรู้สึกว่ามันน่าสนใจอ่ะจริงๆผมไปที่ไหนก็ได้นะไม่ว่าจะแบบว่าไปภูเขาไปป่าไปชายหาดไปอยู่ในท่ามกลางที่ไหนก็ได้เพราะว่าใจกลางมีแต่ตึกใจกลางความรู้สึกมีแต่เธอหยอกจริงๆตอนนี้ไปตอบแบบพี่ทอมมี่เหมือนกันคือไปที่ไหนก็ได้เพราะว่าเราขอแค่ได้ออกไปข้างนอกโลกกว้างก็พอแล้วไปด้วยกันผมมีหน้าที่เดียวแล้วกันเปลี่ยนหลอดไฟสูงมีอะไรบูลลี่เหรอยอกไหนก็ของผมเหรอผมล้างจานให้เพราะผมส่วนใหญ่ผมเจอเพื่อนๆมาส่วนใหญ่จะไม่ค่อยชอบล้างจานคือเพื่อนผู้ชายแต่ละคนเนี่ยเกลียดล้างจานผมเลยว่าจะเป็นคนแบบเสียสละทำให้โอ้นับถือเลยอ่ะแล้วต้องแบบว่าต้องคอยล้างจานให้เพื่อนอย่างเงี้ยหรอโหดมากซีรีส์เรื่องนี้ถ่ายทำด้วยโปรดักชั่นเกาหลีภายในเดือนเดียวทุกอย่างอัดแบบว่าอัดหมดทุกอย่างมันอยู่ในหัวมันยังไม่ได้จัดการความรู้สึกตัวเองถ้าในจังหวะที่ดูเนี่ยมันคือจังหวะสุดท้ายของการที่แบบถ่ายเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วคิดว่าถ้ามีเวลามากกว่านี้น่าจะดีขึ้นก็ตอนแรกที่รับบทพี่เจดมันน่าจะเหมาะกับผมแล้วคนที่สุดแล้วเพราะว่าความใกล้เคียงมันก็จะแบบมีความเรื่องของห่างของอายุแล้วจริงๆอายุจริงๆคุณก็แบบใกล้ๆการฝึกงานอยู่แล้วตัวพี่เจดตัวคาแรคเตอร์เนี่ยคือถามว่าหวังยังไงแบบกับซีรีส์เรื่องนี้ในความคิดผมผมรู้สึกว่าอันนี้เป็นวายที่แบบผมจะตั้งใจทำมันมากๆจะทำมันออกมาให้ดีที่สุดพี่เจดคนกลางมันคือเราเหมือนเราเห็นซนจากการที่แบบเริ่มต้นใช่ไหมแล้วในช่วงระยะเวลาที่มันว่างคือการตัดตัวประสบการณ์พัฒนาสกิลของเราต่างๆได้รวบรวมประสบการณ์จากชีวิตผมที่เกิดขึ้นไปเป็นนักแสดงของเรื่องนึงว้าวคือเมื่อกี้ถ้าจะให้ตอบคำถามเมื่อกี้ก็คือผมแค่ตั้งเป้าใหญ่ๆไว้ในหัวว่าจะทำให้ดีกว่าวัยอายุผมจะทำให้ดีกว่าที่เคยทำแต่ตอนนี้มันกลายเป็นแบบว่าเนี่ยงานของเราไว้เราต้องมาทำให้ได้แล้วต้องทำให้ดีเพราะว่ามันคือหน้าที่ของเราถ้าความคิดนะความรู้สึกตัวเองคือรู้สึกแบบตัวเองมาไกลพอสมควรเลยกับเวเนี่ยแล้วก็คิดว่าเหมือนมันไม่เคยมีภาพเนี้ยในหัวผมในตอนเด็กหรืออะไรก็ตามหรือผมอาจจะเป็นคนที่แบบว่า
ไม่ได้แบบคิดว่าตัวเองจะต้องแบบทะเยอทะยานหรือว่าต้องเป็นนักแสดงต้องเป็นนู่นนี่นั่นแบบชัดเจนแต่ถ้าถามว่าในความอยากผมมีนะผมมีความอยากว่าแบบผมอยากเป็นนักแสดงที่แบบเก่งๆนะแต่ว่าไม่ได้คิดว่ากูต้องเป็นให้ได้ไปด้วยความอยากความชอบเลยแล้วสุดท้ายปัจจุบันคือแบบก็มีคนมาติดตามเพิ่มมากขึ้นขอบคุณแฟนๆทุกคนที่แบบติดตามตั้งแต่แรกๆจนปัจจุบันหรือว่าแฟนๆหน้าใหม่ที่แบบว่าเพิ่งมาติดตามกันก็ขอบคุณมากๆครับติดตามแล้วก็ขอบคุณจิมมี่ครับที่แบบว่าเป็นคู่หูกันมาตลอด โดยส่วนตัวผมเองผมรู้สึกว่าตัวเองอ่ะเป็นไอเด็กนั่งจ่องคนหนึ่งอยู่ๆก็ขึ้นมาแล้วก็เรามีผู้ติดตามแล้วอะเรารู้สึกว่าทำตัวไม่ถูกในตอนแรกๆตอนนั้นเราแค่มีความรู้สึกว่าเราแฮปปี้มากที่แบบว่ามีคนติดตามเรามีคนแบบว่าเป็นแฟนคลับเราพอเราอยู่ตรงนี้มานานๆเราก็รู้สึกว่าเหมือนเราเริ่ม appreciate กับอันเนี้ยมากขึ้นตอนนี้เราเริ่มรู้สึกว่าแฟนคลับตอนนี้มันเหมือนครอบครัวเราอะทุกวันนี้ถ้าเกิดว่าผมไม่ได้ตื่นมาแล้วนั่งเข้า Twitter แล้วนั่งดูรูปสัตว์ต่างๆที่แฟนคลับส่งมาให้ในคอมเมนต์ Twitter หรือว่าไม่มีคนให้ผมคอยแบบว่าสวัสดีเด็กๆทุกวันใน Twitter ไม่มีคนคอยแบบอยากให้เรามีผลงานคอยแบบว่าอยากจะรอดูผลงานเราอะชีวิตผมมันก็คงจะแบบเหงาหน้าดูอะตอนนี้รู้สึกว่าคุณเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตผมไปแล้วเหมือนทุกคนที่แบบเป็นแฟนคลับที่ติดตามพวกเราเนี่ยมันเหมือนเป็นครอบครัวจริงๆครับคือไม่ว่าเราจะต้องการความช่วยเหลืออะไรแค่โพสต์ไปแล้วก็ทุกคนก็จะตอบเรากลับมาแบบด้วยความจริงใจทุกคนเลยขอบคุณที่ซัพพอร์ตพวกเราที่ทูนะครับแล้วก็แบบว่าให้กำลังใจพวกเรามาตลอดนะครับถึงแม้ว่าบางช่วงเราจะหายไปบ้างอะไรก็แบบทุกคนก็ยังคิดถึงกันอยู่ครับวันนี้นะครับผม Q&A ของพวกเรามีทูนะครับผมก็ได้จบลงเรียบร้อยแล้วนะครับก็ฝากนะครับให้ทุกคนนะครับติดตามผลงานของพวกเราด้วยนะครับในอนาคตนะครับก็ Pitch of Time นะครับก็อย่าลืมติดตามมาได้คือนับจากตอนนี้ที่คุณกำลังดูเทปออนซีรีส์นี้แน่นอนแอร์แล้วทาง VTV นะครับผมอยากดูก็ดูกันได้ครับผมก็ใครที่ยังไม่สมัครนะครับก็ไปสมัครกันได้นะครับก็พี่เจตคนกลางนะครับก็คือรอกันมาตั้งนานแล้วนะครับซีรีส์นี้นะครับต้นปีหน้าเจอกันแน่นอนนะครับผมแล้วก็มีซีรีส์อีก2เรื่องนะครับของทอมนะครับก็จะมีอุปอีก1เรื่องนะครับเดี๋ยวรอติดตามไปด้วยแล้วก็มีอีกเรื่องนึงครับอีกเรื่องนึงนะครับผมชื่อเรื่อง Remember 15นะครับผมจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันนะครับผมคนดูอาจจะเคยเห็นรูปที่เราแบบว่าแต่งตัวหน้าตาต่อยตีอะไรกันฟีโน่ล้มตาปูดเลยใครไปดูได้นะครับผมอันนั้นคือเรื่อง Remember 15ใช่ครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับพวกเราก็จะมีซีรีส์แล้วก็มีคอนเทนต์ต่างๆมาให้ทุกคนติดตามกันเรื่อยๆนะครับผมเจอกันครับบ๊ายบายครับ